การจะเป็นนักพากย์เนี่ยมันต้องกล้าแล้วก็ต้องบ้ามันต้องแอปนิดด้วยนะฮะคนมากมายที่ต้องการมาหาช่องทางทำกินในนี้ครับมีภูเขาไฟที่กำลังกระโดดอยู่ตรงนั้นสวัสดีครับผมจักริด หาญพิชัยครับทำหน้าที่เป็นผู้บรรยายในรายการท่องโลกกว้างประจำสถานีไทย PBS ครับอยู่ในขับจัดการไปขายในตลาดเสรีซึ่งทำให้ชีวิตต้องเสี่ยงมากขึ้นก็ได้เป็นผู้พากย์ภาพยนตร์ยอดเยี่ยมเวลานี้ผมได้ประมาณ4เมฆขลา3โทรทัศน์ทองคำแล้วก็1สำนักนายกรัฐมนตรีใช้ภาษาไทยดีเด่นซีรีส์หรือว่ามูฟวี่ทั่วไปมันจะมีตัวละครใช่ไหมครับสารคดีก็เช่นเดียวกันครับผมถือว่ามันมีตัวละครเหมือนกันนั่นก็คือสัตว์เราต้องมาดูให้ได้ว่าผู้กำกับที่เขาทำสารคดีชุดนี้เขาต้องการจะสื่ออะไรให้เราหรือสารคดีนักวิชาการเช่นดาราศาสตร์อย่างนี้เราควรจะจริงจังอย่างไรมันจะมีศัพท์เทคนิคนะฮะศัพท์ดาราศาสตร์หรือว่าศัพท์เครื่องกลผมก็จะให้ผู้ประสานงานนะฮะน้องๆที่ติดต่อไปฝ่ายรายการว่าคำนี้ควรจะออกเสียงว่าอย่างไรเราต้องรู้ให้กระจ่างก่อนที่จะทำเพราะเราเป็นด่านสุดท้ายที่คนดูจะรับรู้ถ้าสมมติว่าเป็นสารคดีสุนัขเสียงในหูที่ผมได้ยินเนี่ยมันก็จะเป็นฝรั่งขี้เล่นเสียงเล่นๆอีกแบบนึงโอ้ยดูสิครับน้องๆครับไอตัวนี้มาแล้วมันโดดแล้วโอ้มันน่ารักจังเลยแต่ถ้าเป็นเรื่องลึกลับภูเขาไฟระเบิดเสียงผู้บรรยายก็อาจจะลึกลับออกมาเราก็ต้องทำเสียงตามนั้นครับผมอยู่ในคัมชัตกาซึ่งอยู่ในพื้นที่ตะวันออกไกลของรัสเซียนี่คือดินแดนที่มีความต่างกันอย่างสุดขั้วจริงๆคนเราเนี่ยมันทำได้3เสียงเสียงธรรมดาที่เราพูดเนี่ยแล้วก็อาจจะเสียงสูงขึ้นไปอีกนิดนึงถ้าเป็นผู้หญิงก็อาจจะมีเสียงที่ดัดเป็นเด็กอีกสักนิดนึงผู้ชายเด็กผู้ชายเด็กผู้หญิงแล้วก็เสียงที่กดต่ำลงมาเป็นเสียงคนแก่ผมไม่เชื่อเรื่องพรสวรรค์และสายเลือดครอบครัวผมเองไม่มีใครที่มาเป็นในสาขานี้เลยแต่อันดับแรกคุณต้องมีใจคุณต้องค้นพบตัวเองให้เจอถ้าเรามีใจทางด้านนี้เราต้องเตรียมตัวโดยการอ่านหนังสือให้เขาเรียกว่าอะไรอ่านให้คล่องคุณลองอัดเสียงอะไรของคุณเองก็ได้สมัยนี้มีเครื่องมือคุณลองทำเสียงโน้นลองทำเสียงนี่การจะเป็นนักพากย์เนี่ยมันต้องกล้าแล้วก็ต้องบ้ามันต้องแอปนิดด้วยนะฮะคือกล้าแสดงออกผมอยากจะให้ข้อคิดว่าบางคนจะคิดว่าทำยังไงเราไม่รู้จักใครเลยเราไม่มีโอกาสนะแต่คุณมีปากของคุณเองคุณมีชีวิตของคุณเองคุณเลือกได้ถามใจตัวเองด้วยว่าคุณชอบด้านนี้หรือเปล่าแต่ปัจจุบันมีเนื้อในทีมถูกส่งไปขายในตลาดเสรีผมจะข้ามรัสเซียโดยเริ่มจากพื้นที่ตะวันออกไกลในคัมชัตกาไปยังชายแดนตะวันตก